When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more. And the morning ข้อเสนอจากพระเจ้าเราขอยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการข้อเสนอจากพระเจ้าโดยท่านอาจารย์จอห์นดาเนียล And God helps us to live a victorious life. พระเป็นเจ้าทรงช่วยให้เรามีชีวิตที่มีชัยชนะ loving God, loving each other, making music with my friends, loving God, loving each other. And the story never ends. They push back from the table to listen to his words, his secret plan before he had to go. It's not complicated, don't need a lot of rules. This is all you need to know. Loving God, loving each other, making music with my friends, loving God, loving each other, and the story never ends. We tend to make it harder, build steeples out of stones, fill books with explanations of the way. But if we stop and listen and break a little bread, we would hear the Master say, loving God, loving each other, making music with my friends, loving God, loving each other, and the story never ends. We're going to, this evening, I'm going to take you to a conversation Jesus had with one of his disciples. วันนี้เราจะมาดูการสนทนาของพระเยซูกับสาวกคนหนึ่ง And what specifics he had to address with the disciple. และพระองค์ได้สอนเรื่องอะไรให้กับสาวกของพระองค์คนนี้ You know, basically the title of the message, The Way of the Cross Leads Home. หัวข้อคำเทศนาของวันนี้คือไม้กางเขนเป็นหนทางกลับบ้าน Matthew chapter 16, พระธรรมมัทธิวบทที่ verse 21. 16 ข้อ 21 เป็นต้นไป From that time forth began Jesus to show unto his disciples how he must go unto the Jerusalem and suffer many things of the elders and chief priests and scribes, and be killed and be raised again the third day. ตั้งแต่เวลานั้นมา
พระเยซูทรงเริ่มเผยแก่บรรดาสาวกของพระองค์ว่าพระองค์จะต้องเสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็มและจะต้องทรงทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมจารย์และทรงถูกประหารชีวิตแต่ในวันที่3พระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาใหม่ Then Peter took him and began to rebuke him, saying, Be it far from thee, O Lord, this shall not be unto thee. เปโตรดึงพระองค์ออกมาและเริ่มว่ากล่าวพระองค์ว่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดกับพระองค์ไม่ได้ Here Jesus was speaking about the cross ในข้อนี้พระเยซูได้ตรัสถึงเรื่องไม้กางเขน and how he had set his heart to Jerusalem. และพระองค์บอกว่าพระองค์จะต้องเสด็จไปยังกรุงเยรู As ซาเล็ม he knew the plan of his heavenly Father was for him to go to the cross. และพระองค์ทรงรู้พระทัยของพระบิดาว่าพระองค์จะต้องถูกตรึงบนไม้กางเขน What does the cross signify? ไม้กางเขนนั้นเล็งถึงอะไร The love of God, ความรักของพระเจ้า the suffering of Christ, การทนทุกข์ของพระเยซูคริสต์ his glorious salvation, ความรอดอันมีสง่าราศีอัน and ยิ่งใหญ่ deliverance for us. และการช่วยกู้พวกเราทั้งหลาย Now, all those things cannot happen without Jesus going to the cross. สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าพระเยซูไม่ถูกตรึงบนไม้กางเขน So we enjoy and have access to all these things because Jesus went to the cross. เราได้รับพระพรรับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าพระเยซูยอมถูกตรึงบนไม้กางเขน But was it easy to go to the cross? แต่มันง่ายไหมที่จะถูกตรึงบนไม้กางเขน No. ไม่เลย He was to suffer many things from the elders and chief priests and scribes พระเยซูจะต้องทนทุกข์ทรมานจากพวกหัวหน้าพวกธรรมจารย์พวกผู้ใหญ่ and to be killed. และก็ถูกตรึง We don't want to suffer anything for Christ. พวกเราเองไม่อยากทนทุกข์อะไรเพื่อพระเยซู We don't like the way of the cross. เราไม่ชอบเส้นทางที่ไปสู่ไม้กาง We เขน don't want the way of the cross. เราไม่ต้องการเส้นทางแห่งไม้ The กาง way เข of น the cross is through suffering. เพราะว่าเป็นเส้นทางที่นำไปสู่การทนทุกข์ทรมาน Joseph went the way of the cross. โยเซฟได้ผ่านเส้นทางนี้ Before he was elevated, ก่อนที่โยเซฟจะเป็นอุป he ราช had to go the way of the cross. โยเซฟต้องผ่านเส้นทางแห่งไม้ We กางเขน want elevation without the cross. พวกเราอยากขึ้นสูงโดยไม่ผ่าน We เส้นทาง want ไม้ the กางเขน resurrection without the cross. เราอยากจะเป็นขึ้นโดยไม่ผ่านการทนทุกข์ There's no resurrection without the cross. ถ้าไม่มีการถูกตรึงไม้กางเขนก็ไม่มีการเป็นขึ้น Here we see ในข้อนี้ what was Peter's reaction. เราได้เห็นสิ่งที่เปโตรได้ตอบสนอง He said to Jesus, เปโตรได้บอกว่า Lord, this shall not be unto thee. อย่าให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับพระองค์เลย Look, we don't like suffering. เห็นไหมครับพวกเราไม่ต้องการการทน We ทุกข์ don't want suffering. เราไม่ต้องการการทนทุกข์ We don't want to suffer for Christ. เราไม่ต้องการที่จะทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ But Jesus says, take up your cross and follow me. แต่พระเยซูบอกว่าให้แบกกางเขนแล้วเดินตามเรามา We want a Christianity without a cross. เราต้องการมีความเชื่อแบบคริสเตียนโดยไม่แบกไม้กางเขน No, there's nothing like a Christianity without a cross. ถ้าไม่มีไม้กางเขนก็ไม่ใช่ความเชื่อของคริสเตียน So Peter said to Jesus, เปโตรได้บอกพระเยซู Hey, ว่า Lord, this be it far from thee. พระองค์เจ้าข้าอย่าให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับพระองค์เลย Look how Peter reacted to the cross. เห็นไหมครับว่าเปโตรตอบสนองอย่างไรต่อไม้ We กางเขน don't want any suffering. เราไม่ต้องการการทนทุกข์อะไร We don't want to be despised. เราไม่ต้องการได้รับการดูหมิ่น We don't want to be rejected of man. เราไม่อยากให้มนุษย์ปฏิเสธเรา We don't want to go through any hardship. เราไม่อยากผ่านความทุกข์ยากลำบากอะไรเลย We don't want to go through any suffering for Jesus' sake. เราไม่ต้องการทนทุกข์อะไรเพื่อเห็นแก่พระเยซูหรอก Then there's no cross. ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีการแบกไม้กางเขน And only via the cross do we get home to heaven. แต่ว่าไม้กางเขนเป็นเส้นทางที่นำเราไปสู่สวรรค์ Some people want to get to heaven without the cross. No, you have to go through the cross to get to heaven. บางคนอยากไปสวรรค์โดยไม่ต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากบนไม้กางเขน แต่ไม่ได้ครับคุณต้องผ่านเส้นทางแห่งไม้กางเขน Here we see, ในข้อนี้ what did Jesus say? พระเยซูได้ตรัสว่าอย่างไรบ้าง Peter, เปโตร get behind me, Satan. เจ้าซาตานจงไปให้พ้นหน้าเรา He called Peter Satan. พระเยซูเรียกเปโตรว่าเป็น Why? ซาตานทำไมครับ Only Satan wants to keep us from the cross.
เพราะว่าซาตานอยากให้เราอยู่ห่างจากไม้กางเขน Only Satan wants to keep us from the way of the cross. มีแต่มารซาตานเท่านั้นที่ไม่ต้องการให้เราเดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขน So here was Peter trying to keep Jesus from the cross. ในข้อนี้เปโตรพยายามที่จะกันพระเยซูไม่ให้ไปสู่เส้นทางแห่งไม้กางเขน And Jesus told him, และ Hey, พระเยซูได้ทรงตอบว่า get behind me, Satan. เจ้าซาตานจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา You know, what are the things which keep us from going the way of the cross? มีอะไรบ้างที่กันไม่ให้เราเดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขน The Bible warns us about our own family. พระคัมภีร์ได้เตือนเกี่ยวกับครอบครัวของเรา Our whole own family is the greatest hindrance in terms of going the way of the cross. ครอบครัวของเราอาจจะกันเราไม่ให้ไปหาไม้กางเขน Oh, I don't want my son, my daughter to suffer. โอ้ฉันไม่ต้องการให้ลูกชายลูกสาวของฉันต้องทนทุกข์ลำ I บาก don't want them to have any hardships. ไม่อยากให้พวกเขาต้องทนความทุกข์ยากลำ So บาก don't go the way of the cross. โอ้อย่าเดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขนเลย You know, I'll tell you, my wife, when she turned to the Lord, เมื่อภรรยาของผมได้มาเชื่อพระเยซู her parents were furious. คุณพ่อคุณแม่ของเธอโกรธอย่างมาก And then when she wanted to attend the Bible school, และเมื่อเธอต้องการไปโรงเรียนพระคัมภีร์ they were even more furious. พ่อแม่ก็ยิ่งโกรธมากกว่าเดิม Hey, we've trained you to go and for a big job, พ่อแม่ส่งเธอเรียนเพื่อที่จะให้มีการงานที่ดี and now you want to follow Christ? แล้วตอนนี้จะมาติดตามพระคริสต์หรือ They even sent her to a psychiatrist,พ่อแม่ก็ส่งเธอไปให้จิตแพทย์ตรวจ Hey, check her out. ขอคุณหมอช่วยตรวจดูหน่อย Has she lost her mind? ลูกสาวของเราบ้าไปหรือเปล่า So they set up the appointment. พวกเขาก็นัดคุณหมอ Go talk to the doctor. ให้ไปพบจิตแพทย์ Look เห็นไหมครับ how the family stands in the way of the cross. ครอบครัวของเราอาจจะขวางไม่ให้เราเดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขน Her father got down on his knees คุณพ่อของเธอยอมคุกเข่าต่อหน้าลูก and pleaded with her, และขอร้องไม่ให้ลูกไปโรงเรียนพระคัมภีร์ trying to stop her from going the way of the cross. พยายามห้ามไม่ให้เธอเดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขน But she loved her parents. She loved her parents. และเธอก็รักคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างมาก Nope, เธอตอบว่าไม่ I can't do it. ลูกหยุดไม่ได้ I will go the way of the cross. ลูกจะเดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขน The way of the cross. เส้นทางแห่งไม้กางเขน Here, Peter was trying to stand in the way of Jesus going to the cross. เปโตรพยายามขวางพระเยซูไม่ให้เดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขน Jesus said, Get behind me, Satan. พระเยซูตรัสว่าจงไปให้พ้นเจ้าซาตาน Thou art an offense unto me. เจ้าเป็นเครื่องกีดขวางเรา Thou savorest not the things that be of God, but those that be of men. เพราะเจ้าไม่ได้คิดอย่างพระเจ้าแต่เจ้าคิดอย่างมนุษย์ Look, เห็นไหมครับ Peter was savoring those things that be of men. เปโตรได้คิดอย่างมนุษย์ That was his choice. นั่นคือสิ่งที่เขาเลือก He wasn't savoring that which was of God. เขาไม่ได้คิดแบบพระเจ้าคิด Jesus rebuked him. พระเยซูจึงต้องเตือนเขา You know, anything which stands in the way of the cross. อะไรบ้างที่ขวางเราไม่ให้เดินบนเส้นทางแห่งไม้ So กางเข our น parents can stand in the way of the cross. คุณพ่อคุณแม่ก็อาจขวางเราได้ Don't follow Jesus. โอ้ยอย่าไปเชื่อพระเยซูเลย It'll be too costly. โอ้ยมันต้องเสียเย It อะ might mean your life. อาจจะถึงขั้น It ชีวิต might mean suffering. จะต้องทนทุกข์ And on and on. แล้วก็มีอีกหลายเรื่อง Jesus said, Get behind me, Satan. พระเยซูจึงต้องตรัสว่าไปให้พ้นเจ้าซาตาน We want a Christianity without the cross. เราอยากมีความเชื่อคริสเตียนแบบไม่แบก We ไม้กาง want เข a น Christianity without commitment. เราต้องการเชื่อคริสเตียนแบบไม่ต้องอุทิศถวายตัวทำอะไร One time, ครั้งหนึ่ง I made a statement in a big business meeting. ผมได้ประกาศจุดยืนในการประชุมธุรกิจ It just came out. อยู่ๆผมก็พูดออกมา I said, Hey, don't trust anyone who can't keep his marriage vows. ผมก็บอกว่าอย่าไว้ใจคนที่ไม่รักษาคำมั่นสัญญาในการแต่งงาน I didn't realize the full import of what I said, ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรออกไปนะครับ but for me it was natural. แต่มันเป็นธรรมชาติที่ผม And พูด when อ I อกไป saw everyone trembling, และทำให้ทุกคนรู้สึกกลัว I said to myself, What did I just say? แล้วผมก็คิดในใจว่าผมพูดอะไรผิดไปหรือ People don't want a commitment.
คนเราไม่อยากให้อะไรมาผูกมัดเขา He said, don't trust anyone who doesn't keep his commitment before the Lord. ผมบอกว่าอย่าไว้ใจคนที่ไม่รักษาคำสัญญาของเขาต่อพระ So เจ้า we want a crossless Christianity. เราอย่าเป็นคริสเตียนแบบไร้ค่า Christianity when we're not despised. เป็นคริสเตียนที่ไม่ได้รับการดูถูก Jesus said, take up your cross and follow me. พระเยซูได้บอกว่าจงแบกกางเขนแล้วตามเรามา You know who wants a crossless Christianity? ใครอยากจะให้เราเป็นคริสเตียนแบบไร้ค่า The ครับ devil. คือมารซาตานครับ Jesus said, get behind me, Satan. พระเยซูจึงตรัสว่าจงไปให้พ้นเจ้า You ซาตาน savorest not the things that be of gold. เพราะว่าเจ้าไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า How sad. มันน่าเศร้าครับ A crossless Christianity. เป็นคริสเตียนที่ไร้ค่า David said, ดาวิดได้กล่าวว่า I will not sacrifice to God that which costs me nothing. เราจะไม่ถวายแด่พระเจ้าด้วยสิ่งของที่เราได้มาเปล่า Here the farmer said, here's my threshing floor. Here's all the supplies for your offering to God. ๆชาวนาก็บอกว่านี่เป็นของเราเราจะยกให้แก่ท่านเพื่อให้ท่านไปถวายให้แด่พระเจ้า Here, David, it's all yours. ทั้งหมดนี้เป็นของท่าน Nope, ไม่ดาวิดบอก I will not offer to God that which costs me nothing. ดาวิดบอกว่าเราจะไม่เอาของที่เราได้มาเปล่าๆไม่เสียอะไรถวายแด่พระ Today เจ้า we want a Christianity and the blessings of God without the cross. เราต้องการเชื่อในศาสนาคริสเตียนอยากได้รับพระพรแต่ไม่อยากได้ไม้กางเขน What perversion! นั่นคือการผิดเพี้ยน Jesus calls us devils. พระเยซูถึงต้องเรียกเราว่าเจ้าซาตาน You don't want to go my way. เจ้าไม่อยากเดินตามทางของ You เรา don't want to go the narrow way. เจ้าไม่อยากเดินทางคับแค You บ don't want the suffering of the cross. เจ้าไม่อยากทนทุกข์ทรมานเหมือนไม้กางเขน Jesus had to go to the cross. พระเยซูเองยังต้องผ่านไม้กางเขน What happens at the cross? มีอะไรเกิดขึ้นที่ไม้กางเขน We're ครับ delivered from our sin. เราได้หลุดพ้นจากความบาปของเรา We find forgiveness. เราได้รับการอภัยโทษบาป Now, there's no forgiveness without going to the cross. ถ้าไม่ไปไม้กางเขนเราก็ไม่ได้รับการอ There's ภัย no victory over sin without going to the ถ้าไม่ cross. ผ่านไม้กางเขนเราก็ไม่มีชัยชนะเหนือความบาป That's why the devil doesn't want us to go to the มาร cross. จึงไม่อยากให้เราผ่านเส้นทางแห่งไม้กางเขน He wants to keep us as cheap slaves, his cheap slaves. มารต้องการที่จะเก็บเราไว้ให้เป็นทาสแบบไร้ค่า So he says, hey, don't go that route, you'll suffer. โอ้อย่าไปทางนั้นเดี๋ยวเจ้าจะลำบาก You'll be laughed at. คนอื่นจะหัวเราะใส่เจ้า You'll be ridiculed. คนอื่นจะเยาะเย้ยเจ้า Don't go there. โอ้อย่าไปที่นั่น Here Jesus said, พระเยซูตรัสว่าอย่าง if ไร any man will come after me, ถ้าใครต้องการจะติดตามเรา let him deny himself, ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง take up his cross, รับกางเขนของตน and follow me. และแบกตามเรามา You know, it's costly taking up your cross and following Jesus. การที่จะติดตามพระเยซูแบกไม้กางเขนมันมีราคาที่คุณต้องเสีย We don't want to pay the cost แต่เราเองไม่อยากจ่ายไม่อยากเสียอะไร to follow Jesus. ในการติดตามพระ And เย we ซู lose our soul. และเราต้องสูญเสียจิตวิญญาณของเรา Whosoever will save his life shall lose it. เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอดคนนั้นจะเสียชีวิต Whosoever will lose his life for my sake shall find it. แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราคนนั้นจะได้ชีวิต The way รอ of ด the cross. นั่นคือเส้นทางแห่งไม้กางเขน Do we choose to go the way of the cross? เราได้เลือกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งไม้กางเขนไหม The other way is the broad way. ทางอื่นเป็นทางกว้าง The majority choose the broad way. คนส่วนมากก็เลือกเดินบนเส้นทางที่กว้าง They don't want to deny themselves. พวกเขาไม่อยากที่จะปฏิเสธตนเอง Here Jesus said, พระเยซูตรัสว่า let him deny himself. ให้ปฏิเสธตนเอง To say no บอกว่าไม่ to ourselves. ต่อตัวตนของเรา We don't want to say no เราไม่อยากบอกว่าไม่ to ourselves. แก่ตัวเองของเรา No to our flesh. ไม่อยากปฏิเสธเนื้อหนังของเรา No to our appetite. ไม่อยากปฏิเสธต่อความอยากของเรา
Here Jesus said, ในข้อนี้พระเยซูต if รัสว่า any man will come after me, ถ้าใครจะตามเรา let him deny himself, ให้คนนั้นปฏิเสธตนเอง take up his cross. รับกางเขนของตน There's no following Jesus without the cross. คุณจะติดตามโดยไม่แบกกางเขนไม่ได้ There's nothing like cheap salvation. ไม่มีความรอดแบบถูกๆแบบนั้น Today people want a cheap salvation ทุกวันนี้ทุกคนจะรับความรอดแบบถูก on their terms. ตามที่เขาชอบ Oh yeah, I'll put up my hand. โอ้ผมเอาด้วย I'll sign on the dotted line. โอ้ผมขอลงชื่อด้วย But you ask me to get right with my neighbor? แต่ถ้าให้ไปคืนดีกับเพื่อนบ้าน Do something which costs me and my pride? หรือทำให้ฉันต้องเสียหน้าเสียเกียรติ I'm not going to do that. ฉันจะไม่ท I won't say sorry to my wife. ำฉันจะไม่ขอโทษภรรยา I won't humble myself with my kids, children. ฉันจะไม่ทอมตัวลงขอโทษลูก I won't cleanse my conscience. ฉันไม่อยากสารภาพสิ่งที่อยู่ I ในใจ won't humble myself and return stolen things. ฉันจะไม่กลับใจจะไม่คืนของที่ขโมย But I want salvation, แปลว่าฉันอยากได้รับความรอด a cheap salvation. เป็นความรอดที่ถูกมากครับ There's nothing like a cheap salvation. มันไม่มีความรอดถูกแบบนั้นครับ That's why Jesus said, repent. พระเยซูจึงตรัสว่าจงกลับใจเสียใหม่ Whosoever saveth his life shall lose it. ผู้ใดอยากได้ชีวิตรอดคนนั้นก็จะเสียชีวิต How many people don't want the cross? They want to save their life. หลายคนไม่ต้องการไม้กางเขนแต่อยากเอาชีวิตรอด Oh Lord, I don't want to be ridiculed by my friend. โอ้พระองค์เจ้าข้าไม่อยากให้เพื่อนต้องมาเย่อเย้ยข้าพระอง I ค์ don't want to miss the world's opportunity. โอ้ไม่อยากสูญเสียโอกาสทางโลก Anyway, what do I gain by following you when I see all the lights of the world glitter? ข้าพระองค์ตามพระองค์แล้วข้าพระองค์จะได้อะไร เพราะโลกนี้มีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจมาก Following you, you're going to deny me all the good stuff. โอ้พอติดตามพระองค์แล้วอะไรดีๆพระองค์ก็ไม่ให้ I'm not going to deny โอ้ myself. ผมจะไม่ปฏิเสธตัวเอง There's no salvation ไม่มีความรอดใด without the cross. ที่ไม่ผ่านไม้กางเขน And you cannot design a bypass route to salvation around the cross. และคุณไม่สามารถที่จะหาทางลัดที่จะไม่ต้องผ่านไม้กาง It's เขน only through the cross. จะต้องผ่านไม้กางเขนกัน Whosoever will save his life ใครก็ตามที่อยากเอาชีวิตรอด shall lose it. ก็จะเสียชีวิต How many people are doing that today? ในทุกวันนี้มีกี่คนที่เป็นกันแบบนี้ They go taking the easy way out, พวกเขาเลือกแต่เส้นทางที่สบาย losing their life. ๆและต้องสูญเสียชีวิต But he that will lose his life แต่ใครที่ยอมสละเสีย for ชีวิต my sake in the gospel shall find it. เพื่อเห็นแก่เราและเห็นแก่ข่าวประเสริฐคนนั้นจะได้ชีวิตรอด Then verse 26. พี่น้องดูข้อ 26 ครับ And what is a man profited if he gain the whole world and lose his own soul? เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไร ถ้าได้สิ่งของหมดทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน Or what shall a man give in exchange for his? หรือคนนั้นจะนำอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา Recently I got a call เมื่อไม่นานนี้ผมได้รับโทรศั a พท์ month ago from a police จากส station. ถานีตำรวจ Hey John, I'm in the police station. โอ้คุณจอห์นผมอยู่ที่โรงพัก I was caught by the police. ตำรวจจับผม Hey, they need $1,000. เขาจะปรับผม 1,000 ดอลลาร์ Bail me out, will you? มาช่วยประกันตัวผมหน่อยได้ไหม I said, wait. Why were you caught by the police? ผมก็ถามว่าทำไมโดนจับ Oh, I got drunk อ๋อผมเมาเหล้าครับ and the police got me แล้วตำรวจก็จับผม and I mouthed off to them. I was cheeky to them. ผมก็เลยด่าตำรวจ I said, ผมก็เลยตอบว่า why did you do that? ทำแบบนั้นทำไม You don't, when you misbehave, เมื่อคุณทำผิด you respect him. คุณก็ต้องให้เกียรติตำรวจ You don't mouth off to him. คุณจะไปด่าตำรวจไม่ได้ What do you think I am? คิดว่าผมเป็นใคร To bail you out? ที่จะให้ผมไปประกันตัวคุณ You เหรอ need some time behind the bar. คุณต้องถูกขังเพื่อจะได้รับบทเรียน You deserve it. มันสมควรแล้ว I won't just bail you out. ผมจะไม่ไปประกันคุณออกมาหรอก Your actions deserve the consequences. คุณควรได้รับผลตามที่คุณกระท
Verse 30. ดูข้อ 30 ครับ In that night, ในคืนนั้นเอง the king of the Chaldeans, พระราชาของคนแคลเดีย in that night was Belshazzar, the king of the Chaldeans, slain. ในคืนวันนั้นเองเบลชัสซาร์พระราชาคนแคลเดียทรงถูกสังหาร The judgment of God การพิพากษาของพระเจ้า over the pride of man. มาเหนือความยิ่งยโสของมนุษย์ Who do we think we are? เราคิดว่าเราเป็น You ใคร know, ครั the บ pride of people have just gone past the point. Past the point. ทุกวันนี้คนเรายิ่งยโสคนเราอวดตัวจนเกินไป And God will hold us to account. และพระเจ้าจะทรงถือโทษ He held Belshazzar to account. พระองค์ทรงถือโทษเบลชัสซาร์ Of course, He'll hold each of us to account. และพระองค์จะทรงถือโทษเราด้วย Belshazzar did not live to glorify Christ. เบลชัสซาร์ไม่ได้ใช้ชีวิตที่จะให้เกียรติแด่พระเจ้า What's our choice tonight? เรามีทางอื่นให้เลือกหรือ There's no way of escape ไม่มีทางที่จะหนีพระเจ้า to ได้ the consequences of our choices. เมื่อเราตัดสินใจเลือกอะไร เราต้องได้รับผลนั้น Belshazzar, thou hast not humbled thine heart. โอเบลชัสซาร์เจ้าไม่ได้ทอมใจลง The way of the cross is to humility, ทางแห่งไม้กางเขนเป็นทางแห่งความทอมใจ humbling yourself, ทอมตัวลง turning around, หันกลับ correcting your ways, แก้ไขเส้นทางชีวิตของคุณเสียใหม่ and following the Lord. และติดตามพระเยซูเจ้า He that taketh his cross and follow me. พระองค์บอกว่าจงแบกกางเขนและตามเรามา Pick up your cross แบกกางเขนของเจ้า and follow และ me. ตามเรามา There's no way to heaven ไม่มีทางอื่นที่จะไปสวรรค์ได้ without โดยไม่ผ่าน going the way of the cross. เส้นทางแห่งไม้กางเขน But there's all deliverance, เส้นทางนี้ได้รับการรักษา life and hope, มีชีวิตและมีความหวัง and salvation และมีความรอด when we go the way of the cross. เมื่อเราเดินบนเส้นทางแห่งไม้กาง Let เขน us pray. ขอขอบคุณที่ติดตามรายการของเราเราหวังว่าท่านได้รับพระพรอย่างมาก อย่าลืมเขียนถึงเรา รายการข้อเสนอจากพระเจ้า ตู้ปน1 แม่เหียด เชียงใหม่ 2 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50100 หรือโทรศัพท์มาที่ 0846691959 หรือ 0847391137 ขอเชิญติดตามรายการของเราทุกวันอาทิตย์ เวลา 21 นาฬิกาจนถึงเวลา 21:30 นาที ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน